อด้วยป่ะลูกไม่เข่าด้วยหรอไม่ได้ขายเลี้ยงไงกว่า
คนเลยอ่ะอย่าเปลี่ยนเลยอย่าเปลี่ยนนะใส่บอกว่าฮักตั้งแต่น้องใส่บอกความดีแค่เอาสองสุดท้ายไปดึงผู้ใดเข้ามาในหัวใจของสองเราเป็นสัญญาที่คิดว่าเราจะได้ 3 ห่อ